จะล้างตรงนี้ก็ท่อมันก็ตันได้อยู่มันยังไม่ชัดได้ยกมีน้ำค่ะที่ลงมาเนี่ยให้เวลาไม่ได้ท่วมแล้วแต่ยังไม่ถึงนี่ครับบ้านฝนตกแรงมากครับตื่นมาตอนเช้าสภาพเป็นแบบนี้นะมีบ้านแถมน้ำมาให้ด้วยซื้อบ้านแถมน้ำมีบ้านพร้อมสระน้ำเนี่ยจะให้มาสระน้ำมา Nope นี่นะครับผมบ้านเขาสระน้ำนะครับสร้างไปตะขาบก็มีขึ้นมาด้วย โอ้ยนะเดี๋ยวก็มีงูขึ้นมาお前はもう死んでいる。何？ตะขาบลอยขึ้นมาด้วยสภาพที่เห็นเละบ้านพร้อมสระน้ำดูน้ำท่วมบ้านฝนตกอย่างแรงเลยมาช่วยกันสระน้ำมาดูน้ำนะเนี่ยมันขึ้นมาจากตรงนี้อ่ะตรงที่ก่ออ่างปิดไว้แต่ทีนี้น้ำมันฝนตกแรงมากน้ำมันก็เลยล้นแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ล้นมามันก็มาขังอยู่นี้พอน้ำมันไหลกลับลงไปไม่ได้นี่เลยเป็นแบบนี้แหละสภาพบ้านเละวันนี้งานก็ไม่ต้องทำเคลียร์บ้านอย่างเดียว